สวัสดีครับผมแบงค์จาก eView Thailand นะครับและวันนี้ผมจะมารีวิวสกูตเตอร์ไฟฟ้าระดับ Hyper Electric Scooter นะครับจากแบรนด์ InMotion ที่มีชื่อรุ่นว่า InMotion RS ครับผมคำว่า RS นะครับจริงๆแล้วย่อมาจากคำว่า Racing Sport นะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าสกูตเตอร์ระดับ Racing Sport เนี่ยจริงๆแล้วเขามีดีกรีถึงระดับแข่งขันเลยทีเดียวนะฮะสเปคคร่าวๆของตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้าคันนี้เนี่ยเจ้า InMotion RS เนี่ยนะครับสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและก็วิ่งได้ไกลถึง160 กิโลเมตรต่อชาร์จและมาพร้อมกับระบบการขับเคลื่อนแบบมอเตอร์คู่นะครับผมซึ่งสามารถทำกำลังได้สูงสุดถึง 8,400 วัตต์ด้วยกันและแบตเตอรี่นะครับตัวนี้มีแรงดันถึง72โวลต์ขนาด40แอมป์เอาเวอร์นะครับผมแน่นอนครับมาพร้อมกับระบบ Smart BMS จริงๆแล้วถ้าเราฟังจากสเปคคร่าวๆนะครับไม่ว่าจะเป็นความเร็วแล้วก็ระยะทางเนี่ยถ้าเราเทียบกับสกูตเตอร์ระดับแสนกว่าบาทขึ้นไปเนี่ยมันก็ดูธรรมดาและก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่และสิ่งที่ทำให้ InMotion RS นะครับแตกต่างกับสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่มีระดับราคาแสนกว่าบาททั่วๆไปในท้องตลาดนะครับนั่นก็คือการดีไซน์ครับผมคอนเซปต์ของการดีไซน์เนี่ยมันแตกต่างกันครับวิศวกรเนี่ยเขาได้คิดนอกกรอบครับและเขาก็ได้ตั้งใจและพัฒนาให้ตัว RS เนี่ยครับเป็นที่สุดของสกูตเตอร์อย่างแท้จริงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบช่วงล่างนะครับที่เขาใช้ชื่อว่าเป็นระบบ Transformation Suspension นะครับคือเราสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้หลายรูปแบบนะครับผมคันเร่งนะครับรอบนี้เขาใช้เป็นระบบบิดนะครับผมหรือว่าเป็น Twist Throttle ซึ่งจะแตกต่างกับเจ้าอื่นๆนะครับที่เป็นระบบไกคันเร่งนะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัวของระบบ Damper นะครับหรือว่าตัวกันสะบัดนั่นเองครับเขาสามารถดีไซน์ built-in อยู่ภายในได้เลยตัวคอนะครับปรับสูงต่ำได้และที่สำคัญนะครับตัวนี้มาพร้อมกับระบบกันน้ำ IPX6 นะครับผมจะสังเกตได้ว่า InMotion เนี่ยปกติเนี่ยเขาไม่เคยทำสกูตเตอร์ในเซกเมนต์นี้นะครับปกติแล้วที่เขาทำเนี่ยก็จะเป็นสกูตเตอร์ระดับใช้งานทั่วๆไปครับก็จะมีความเร็วอยู่ที่ประมาณ 30-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ว่า InMotion เขาบอกว่าถ้าทำอย่างนี้ครับชื่อในวงการสกูตเตอร์ของเขาเนี่ยไม่เกิดแน่ๆเขาก็เลยตั้งใจทำตัวนี้ออกมาครับให้เป็นที่สุดของสกูตเตอร์อย่างแท้จริงเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ภายนอกกันก่อนดีกว่าครับผมถ้าดูจากเส้นสายเนี่ยดูสปอร์ตนะครับแล้วก็สีสันเนี่ย InMotion เนี่ยก็ต้องมาพร้อมกับสีส้มอยู่แล้วนะฮะสินค้าของ InMotion ทุกตัวนะฮะหลังๆมาเนี่ยก็จะเน้นเป็นสีส้มนะฮะแต่ตัว RS ตัวนี้เนี่ยเฉดสีมันจะไม่ได้ส้มปิดปาร์ตเหมือนที่อยู่ในล้อเดียวไฟฟ้าที่เขาผลิตนะฮะตัวนี้เนี่ยมันจะออกเป็นส้มๆเหลืองๆนิดนึงนะฮะเป็นส้มจางๆนิดนึงก็ดูสปอร์ตไปอีกแบบนึงครับผมดูจากโครงสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นคอลัมน์ที่เขาใช้2ตัวแบบนี้นะฮะก็คือเพิ่มความแข็งแรงนะครับความแข็งแรงบึกบึนแล้วก็ตัวช่วงล่างสำที่ดูก็รู้นะฮะว่ามันต้องยุบตัวได้เยอะแน่นอนแล้วก็ไซซิ่งของตัวรถนะฮะผมฐานล้อเนี่ยค่อนข้างยาวถ้าดูรวมๆเนี่ยมีระบบที่ให้มาใช้งานได้อย่างครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวหรือว่าแตรต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเริ่มตั้งแต่ข้างบนลงมาถึงข้างล่างก่อนดีกว่านะฮะถ้าเรามาดูจากด้านบนเนี่ยคือในมุมมองผู้ขับขี่เนี่ยสิ่งแรกที่เห็นเลยก็คือตัวหน้าจอนะฮะรอบนี้นะครับเขามาพร้อมกับหน้าจอ LCD เป็นแบบสีนะครับผมซึ่งแสดงข้อมูลต่างๆได้อย่างครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นความเร็วนะครับโหมดการขับขี่ไฟหน้าไฟเลี้ยวเลขไมล์รวมเลขไมล์ทริปแล้วก็ระดับแบตเตอรี่นะครับผมตัวหน้าจอเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนองศาได้ด้วยนะครับมันทำให้เรามองเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับด้านซ้ายเนี่ยครับตัวมัลติสวิตช์ตัวนี้ก็ใช้ควบคุมในการเปิดปิดไฟหน้าครับระบบ Cruise Control ไฟเลี้ยวแล้วก็แตรแล้วก็ตรงปุ่มตรงกลางนะครับที่เป็นรูปโลโก้ของ Cruise Control เนี่ยเรายังสามารถเลือกได้ว่าเราจะขับขี่แบบ1มอเตอร์หรือ2มอเตอร์ซึ่งในหน้าจอก็จะแสดงนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ในโหมดการขับขี่แบบไหนและด้านขวานะครับก็จะเป็นปุ่มเปิดแล้วก็บวกลบตรงข้างล่างเนี่ยนะครับก็จะเป็นปุ่มที่ใช้สำหรับเลือกโหมดการขับขี่ครับและตัวนี้เนี่ยมีมาให้ถึง4รูปแบบการขับขี่ด้วยกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Eco Sport นะครับผม Sport Plus แล้วก็โหมดสุดท้ายนะครับโหมดโหดสุดๆของเราก็คือ X Mode นะครับผมซึ่งใช้งานแบบที่ว่าปล่อยกำลังเต็มที่เลยแล้วก็คันเร่งตัวนี้พิเศษนะเป็นแบบบิดนะครับผมจะไม่ได้เป็นแบบไกคันเร่งที่ทำด้วยนิ้วชี้หรือนิ้วโป้งเหมือนในยี่ห้ออื่นๆนะครับการที่ใช้คันเร่งแบบนี้นะครับมันทำให้เราสามารถควบคุมความเร็วแล้วก็กำลังของเครื่องเนี่ยได้ง่ายลดความเมื่อยล้าในการขับขี่ระยะไกลๆครับและถัดขึ้นไปนิดนึงนะฮะตัวนี้เนี่ยจะเป็นปั๊มเบรกนะฮะรอบนี้เนี่ยเบรกเป็นเบรกแบบน้ำมันเต็มระบบอยู่แล้วนะฮะสำหรับสกูตเตอร์ระดับนี้ตัวเบรกนะครับเป็นเบรกแบบ2พอร์ตก็คือเป็น2ลูกสูบก็จริงนะครับแต่เราจะสังเกตเห็นนะฮะว่าตัวปั๊มหน้าเนี่ยมีขนาดใหญ่พิเศษนะครับจากที่เราขี่มาเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่ากำลังเนี่ยมันเยอะกว่ารุ่นที่ใช้แบบ4พอร์ตบางรุ่นเยอะเลยครับผมเบรกอยู่มั่นคงมากๆในส่วนของกล่องตรงนี้นะครับผมตัวนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยคิดว่าเป็นกล่องคอนโทรลนะครับจริงๆแล้วมันก็คือกล่องคอนโทรลเหมือนกันครับแต่ว่ามันเป็นคอนโทรลเลอร์ที่ใช้สำหรับควบคุมระบบไฟเท่านั้นนะครับผมจะไม่เกี่ยวกับการควบคุมในส่วนของมอเตอร์นะฮะตัวกล่องใบนี้เนี่ยก็จะสำหรับควบคุมพวกระบบไฟเลี้ยวนะครับไฟหน้าแล้วก็ตัวดิสเพย์ตัวนี้แค่นั้นเองครับ
ครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยกล่องคอนโทรลคุมไฟแล้วก็กล่องที่คุมระบบขับเคลื่อนเนี่ยก็จะแยกกันอย่างอิสระนะฮะในส่วนของสเต็มนะฮะจะเห็นว่ามันเป็น2ตัวนะฮะก็คือเพิ่มความแข็งแรงนะครับสกูตเตอร์แบบนี้เนี่ยความเร็วสูงสำหรับขี่ออฟโรดเนี่ยเพราะฉะนั้นสเต็ม2ตัวเนี่ยยังไงก็มั่นใจกว่าครับไม่มีหักแน่นอนสเต็มตัวนี้เนี่ยมันจะมีระดับเขียนไว้อยู่นะครับ0 ถึง 5หมายถึงว่าตัวสเต็มเนี่ยสามารถปรับสูงต่ำได้ซึ่งจริงๆแล้วจากที่ผมลองปรับดูนะครับมันสามารถขึ้นได้สูงกว่าเลข0แล้วก็ลงได้ต่ำกว่าเลข5ครับจริงๆมันจะมีระยะปรับอยู่ประมาณคืบนึงเลยนะฮะสำหรับให้เหมาะกับสรีระของแต่ละคนนะครับผมการที่ปรับสเต็มสูงต่ำได้เนี่ยมีประโยชน์ยังไงรู้ไหมฮะมันจะมีประโยชน์นะฮะเวลาเราขี่เร็วๆเนี่ยสกูตเตอร์แบบนี้เนี่ยถ้าเรากดคันเร่งเยอะๆเนี่ยล้อมันจะยกครับการที่ตัวสเต็มเนี่ยเราปรับให้ลงเนี่ยเราสามารถกดล้อหน้าลงไปได้ทำให้เราอยู่ในโพสิชันการขับขี่ที่ถนัดแล้วก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะแล้วตัวไฟหน้านะฮะเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะถ้าสังเกตดีๆนะฮะมันจะมาพร้อมกับตัว LED 2 เม็ดด้วยกันนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับระบบ Cutting Line นะครับ Cutting Line คือมันจะเป็นเส้นแบ่งนะครับระหว่างความสว่างกับความมืดครับประโยชน์ของมันคือเวลารถที่ขับสวนมาเนี่ยมันจะไม่ไปแยงตานะครับลงมาอีกนิดนึงนะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับชุดพับนะครับแล้วก็ที่พิเศษจริงๆเนี่ยข้างๆชุดพับเนี่ยก็คือตัวระบบดัมเปอร์นะฮะรอบนี้เนี่ยดัมเปอร์เขาบิวอินเข้ามาในตัวนะครับซึ่งเราสามารถปรับตั้งได้ผ่านตัวนี้นะฮะใช้ตัวเขาเรียกว่าเครื่องมือที่เป็นตัวหกเหลี่ยมนะครับขันตั้งได้เลยตัวระบบตัวนี้เนี่ยดีมากๆครับผมจากที่ลองใช้นะครับมันจะไม่เหมือนระบบทั่วๆไปที่เป็นโชคแยกออกมานะครับการที่เขาบิวอินอยู่ข้างในเนี่ยมันหมายความว่ามันสามารถลดความเสียหายที่จะเกิดจากชุดกันสะบัดได้นะครับผมปกติแล้วชุดกันสะบัดเนี่ยมันจะอยู่ภายนอกถูกไหมครับเวลารถล้มหรือว่าเราล้มหรือเราจอดไม่ดีบางทีเนี่ยคอเราหักไปเยอะๆเนี่ยโชคที่อยู่ภายนอกเนี่ยมันจะหักได้ง่ายๆนะครับแต่ว่าเมื่อเขาย้ายทุกอย่างมาเป็นระบบภายในแล้วเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นครับแล้วก็ในส่วนของชุดพับนะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเราเห็นนะครับว่าชุดพับตัวของ InMotion เนี่ยถ้าดูเทียบกับทุกยี่ห้อเลยนะครับไม่มียี่ห้อไหนเหมือนแน่นอนครับเพราะว่าเขาได้คิดค้นเองใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัวพับเนี่ยพับเข้าพับออกได้ง่ายนะครับมันจะมีปุ่มตัวเขาเรียกว่าตัวทวิสต์น็อบตัวนี้นะครับคือกดขันแล้วก็ดึงออกมาได้เลยแล้วก็สิ่งที่ผมค่อนข้างประทับใจอย่างหนึ่งก็คือตัวสเต็มนะครับคือระบบชุดพับตัวนี้เนี่ยทำงานได้ดีมากๆครับมันสามารถยึดได้แน่นมากๆแต่ตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบได้ฉลาดมากๆครับก็ได้ใช้ระบบยางนะครับมันจะมียางรองตัวนี้นะครับเวลาขี่เนี่ยเราแทบจะไม่สังเกตเลยครับว่าตัวคอเนี่ยมันขยับไม่ว่าจะเป็นทางตรงนะครับหรือว่าทางโค้งเนี่ยเราเลี้ยวปุ๊บมันเลี้ยวตามมือเราเลยมันจะไม่มีเคลียร์แลนซ์เวลาเร่งเบรกเนี่ยควบคุมได้ง่ายมันทำให้เรากับตัวรถเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันมากยิ่งขึ้นนะครับและต่อมานะครับระบบช่วงล่างนะฮะตรงนี้เนี่ยมันจะมีเป็นปุ่มนะครับ4ปุ่มด้วยกันนะครับหมายความว่าตัวสกูตเตอร์ตัวนี้เนี่ยล้อหน้าและล้อหลังนะครับสามารถปรับระบบของช่วงล่างเนี่ยหรือว่าความสูงของตัวรถเนี่ยได้ถึง4ระดับด้วยกันซึ่งในแต่ละระดับนะครับความสูงมันจะค่อนข้างแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับผมซึ่งหมายความว่าถ้าวันไหนคุณอยากขี่ในทางออฟโรดเนี่ยคุณปรับตรงแค่ตรงนี้นะฮะผมยกขึ้นข้อแตกต่างจากยี่ห้ออื่นๆเนี่ยคือเวลาที่ใช้ในการปรับเนี่ยมันง่ายครับผมว่าไม่ถึง5นาทีครับตัวของช่วงล่างหน้าและหลังเนี่ยคุณเปลี่ยนมาได้เสร็จเลยคุณใช้แค่ไขควงหกเหลี่ยมตัวเดียวถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยคุณต้องรื้อสวิงอาร์มออกมานะฮะผมว่าไม่ต่ำกว่าชั่วโมง InMotion ทำได้ในแค่ไม่ถึง5นาทีครับผมและโชคตัวนี้นะครับพิเศษเลยเป็นโชคแบบ Full Suspension นะครับหมายความว่าคุณสามารถปรับความแข็งของสปริงได้นะครับแล้วก็คุณสามารถปรับความหนืดได้นะครับมันจะมีปุ่มปรับตรงนี้นะฮะความหนืดเนี่ยมันจะทำงานยังไงมันทำงานตอนที่โชคเนี่ยกดลงไปแล้วจังหวะที่มันจะคืนตัวเนี่ยครับเราสามารถเลือกได้ว่าให้มันคืนตัวช้าหรือเร็วซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณขับขี่ในรูปแบบถนนแบบไหนถ้าคุณขับในรูปแบบถนนที่เป็นทางเรียบคุณก็อาจจะปรับให้มันหนืดหน่อยเพื่อที่ว่าตัวโชคเนี่ยมันจะได้ไม่กระเด้งกระดอนเท้าคุณไม่ได้อยู่ติดรถมากยิ่งขึ้นนะแล้วต่อมานะฮะตัวอันนี้จะเป็นปั๊มเบรกนะครับเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าเบรกเนี่ยเป็นแบบ1ลูกสูบที่มีแรงกดเนี่ยสูงมากๆแล้วก็ดิสเบรกนะครับขนาด160มิลด้วยกันตัวล้อนะฮะผมตัวเดิมๆเนี่ยเวลาเราซื้อมาแกะกล่องมาเนี่ยเขาจะให้เป็นยางแบบโรดธรรมดานะครับผมแต่ถ้าใครอยากได้เป็นยางแบบออฟโรดก็สามารถใส่ได้ซึ่งยางตัวนี้เนี่ยครับมีขนาดถึง11นิ้วนะฮะเราสามารถซื้อหามาใส่กันได้ง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นยางนำเข้าจากอิตาลียี่ห้อดีๆบางคนขี่ทางถนนอย่างเดียวอยากได้สปอร์ตเราซื้อยางสลิกใส่ก็ได้หรือว่าบางคนเนี่ยอยากลุยๆหน่อยก็จัดยางออฟโรดใส่ได้เลยครับผมต่อมาจะเห็นว่าบางโคลนนะฮะบางโคลนตัวนี้นี่มีขนาดใหญ่แล้วก็จะมีรูด้านหน้านะฮะ InMotion เนี่ยเขาตั้งใจทำ RS ขึ้นมานะครับเพื่อให้มีความสามารถในการปรับเปลี่ยนได้สูงที่สุดนะครับเราจะสังเกตเห็นนะฮะว่ามันจะมีรูอยู่ตรงบางโคลนนี้นะครับผมรูตรงนี้เนี่ยออกแบบมาสำหรับการใส่บางโคลนเสริมอีกตัวนึงนะครับซึ่งเราจะเรียกว่าเป็นแบบฮักมัดกาดนะครับคือเป็นบางโคลนแบบที่มันโอบมานะฮะเพื่อเวลาเราขี่ฝนตกหนักๆเนี่ยมันก็จะกันน้ำได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมตัวรูเนี่ยก็ออกแบบมาให้สำหรับเย็บกับตัวบางโคลนเสริมอีกตัวนึงซึ่งรูนี้ก็จะมีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยครับผมด้านหลังบางโคลนนะฮะจุดนี้เนี่ยเราจะเห็น
ตัวสายคอนเนคเตอร์ขนาดใหญ่นะครับเป็นแบบกันน้ำที่เป็นแบบกันน้ำเนี่ยเพราะว่าด้านในเนี่ยมันจะมีซีลกันน้ำอยู่ตัวคอนเนคเตอร์ตัวนี้เนี่ยสเปคของมันสามารถจมน้ำได้เลยนะครับโดยที่กระแสเนี่ยไม่ลัดวงจรมีประโยชน์ยังไงนะฮะมีประโยชน์ตรงที่ว่าเวลาเราเปลี่ยนยางเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรื้อสายมอเตอร์ออกมาจากข้างในทั้งหมดเราแค่ถอดตัวคอนเนคเตอร์ตัวนี้นะครับกับสวิงอาร์มแล้วก็สามารถเปลี่ยนยางได้เลยซึ่งการเปลี่ยนยางเนี่ยก็ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับผมถัดมาจากล้อหน้านะฮะตรงนี้ที่เราเห็นเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยจริงๆมันคือตัวสวิตช์ไฟนะครับมาพร้อมกับตัวแคปนะครับที่เป็นแบบกันน้ำแล้วก็ตัวเด็กบอร์ดนะครับหรือว่าตัวฐานที่เหยียบเนี่ยดูดีๆเราจะเห็นได้ว่ามันแทบไม่มีรูที่น้ำมันจะเข้าไปได้เลยนะครับเขาซีลกันน้ำมาทั้งหมดนะครับผมพูดเรื่องกันน้ำไปไม่เท่าไหร่นะฮะผลมาแล้วนะครับผมแต่ผมไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ครับว่ารถมันจะเป็นไรแต่ผมกลัวไมค์มันพังมากกว่าเดี๋ยวผมขอ move แป๊บนึงนะฮะผมจะมาอธิบายด้านหลังต่อครับผมอย่างที่บอกนะตัว Raptor Controller ตัวนี้เนี่ยความพิเศษของมันก็คือมันจะทำงานร่วมกับตัวแอปพลิเคชันของ InMotion นะครับซึ่งมันมีความสามารถควบคุมนะครับการทำงานของมอเตอร์ได้อย่างอิสระนะครับผมแล้วก็ตัว Raptor Controller ตัวนี้เนี่ยมันทำให้การทำงานของตัวมอเตอร์เนี่ยมันมีความสมูทมากๆนะครับการขับขี่เนี่ยมันมีด้วยกันถึง4รูปแบบด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Eco Driving Mode Sport นะครับ Sport Plus โหมดสุดท้ายนะครับก็คือ X Mode ตัว Eco เนี่ยมันก็จะจำกัดความเร็วนะครับซึ่งเราก็สามารถเลือกได้อีกนะครับอิสระในแต่ละโหมดว่าให้ทำงานเป็นแบบ1มอเตอร์หรือ2มอเตอร์ตัวนี้เนี่ยในคันเดียวนะครับมันก็เหมือนกับว่าเรามีสกูตเตอร์ที่ทั้งแรงแล้วก็ทั้งไม่แรงอยู่ในคันเดียวเพราะฉะนั้นประโยชน์ของมันก็คือคุณสามารถใช้มันได้ทั้งครอบครัวนะครับเพียงแค่คุณปรับเป็น Eco Mode เนี่ยทุกคนสามารถขี่ได้หมดเพราะว่าความเร็วเนี่ยมันจะล็อกไว้อยู่เพียงแค่25กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตัว E Mode D Mode S Plus นะครับแล้วก็ตัว X มันก็จะไล่ระดับความแรงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมซึ่งเราสามารถเลือกรูปแบบการขับขี่ได้ง่ายๆนะครับผ่านตัวสวิตช์ควบคุมที่อยู่ด้านขวาที่เป็นรูปบวกลบข้างบนนั่นเองครับผมเราสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับในขนาดขับขี่นะครับไม่ว่าจะเป็น1มอเตอร์2มอเตอร์นะครับผมแล้วก็รูปแบบการขับขี่นะเราขี่อยู่คันเร่งเราไม่ต้องถอนนะฮะเราสามารถกดได้เลยแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนะฮะตัวนี้ยังมาพร้อมกับระบบ Cruise Control นะครับสำหรับเดินทางไกลๆนะฮะถ้าเราบิดคันเร่งนานๆเนี่ยบางทีอาจจะเกิดความเมื่อยล้าครับเรากด Cruise Control ทีเดียวครับความเร็วก็จะล็อกอยู่และมันก็จะ cancel นะครับหลังจากที่เรากดเบรกหรือว่าเรากดคันเร่งซ้ำหรือว่าถอนคันเร่งอีกทีหนึ่งนั่นเองครับความสามารถเด็ดๆอีกอย่างนึงนะครับผมก็คือการทำงานร่วมกับแอปพลิเคชันครับผมตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเราสามารถสั่งล็อกรถได้ด้วยนะครับผมสมมติว่าไปตลาดไปห้างนะฮะเราไม่อยากให้ใครมาขี่หรือว่าจอดไว้ที่บ้านเราไม่อยากให้เด็กๆเล่นนะครับผมเราสามารถล็อกตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้ได้ผ่านแอปพลิเคชันอีกด้วยนะฮะในหน้าแอปพลิเคชันเนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าต้องการให้มอเตอร์หน้าหรือมอเตอร์หลังเนี่ยทำงานอยู่ในระดับไหนแยกอิสระนะครับสมมุติว่าเราไปขี่ทางออฟโรดเราไม่อยากให้มอเตอร์หน้าเนี่ยมันตะกุยดินมากเกินไปเราสามารถลดระดับได้นะครับหน้าแอปพลิเคชันเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะสามารถปรับได้นะครับหน้าหลังแยกอิสระนะครับตั้งแต่0ถึง 100% นอกจากคันเร่งแล้วเนี่ยตัวเบรกก็สามารถปรับตั้งแรงเบรกได้นะครับตัวนี้เนี่ยก็ยังมาพร้อมกับตัวระบบเบรกที่เป็น regenerative braking นะครับและก็ยังมาพร้อมกับระบบเบรกไฟฟ้านะครับหมายความว่าคุณเนี่ยสามารถเบรกแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยชาร์จพลังงานกลับเข้าแบตเตอรี่ได้อีกด้วยนะครับผมและการที่เราสามารถปรับตั้งแรงเบรกนะครับที่เป็น electric brake หรือเบรกไฟฟ้าเนี่ยแยกอิสระหน้าหลังเนี่ยมันสามารถทำให้เราควบคุมแรงเบรกได้อย่างง่ายขึ้นนะครับผมบางคนเนี่ยไม่อยากตั้งเบรกหน้าให้มันมีแรงมากเกินไปนะครับผมเพราะว่าบางทีเรากดเบรกหน้าเยอะเนี่ยมันจะเกิดอันตรายนะครับผมถ้าคนยังไม่คุ้นชินเนี่ยตัวล้อหลังเนี่ยมันจะยกขึ้นมาแล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้นะครับผมการปรับตั้งแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นการเพิ่มความปลอดภัยนะครับแล้วก็ทำให้เราขับขี่มันได้อย่างคล่องตัวมากยิ่งขึ้นครับผมแล้วก็ตัวฟุตเลสด้านหลังนะครับหรือว่าตัวพักเท้าหลังเนี่ยตัวนี้เนี่ยสกูตเตอร์แรงๆเนี่ยก็ไม่ได้นะฮะถ้าไม่มีขับขี่ไม่ถนัดแน่นอนนะฮะตัวนี้เนี่ยก็ยังสามารถวางเท้าได้แบบเต็มเลยนะครับแล้วก็ตัวด้านหลังเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะมีตัว LED bar ข้างหลังนะครับซึ่งเปิดเนี่ยสว่างแน่นอนครับตัวไฟ LED ด้านหลังเนี่ยมันก็จะถูกติดขึ้นมาพร้อมกับตัวไฟหน้านะครับและถ้าเราไม่ได้เปิดไฟหน้าเนี่ยเวลาเราเบรกเนี่ยตัวไฟ LED ด้านหลังก็จะสว่างขึ้นมาเองด้วยครับผมและความสามารถอีกอย่างหนึ่งนั้นก็คือตัวแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมระบบ Smart BMS นะครับผม Smart BMS คืออะไร Smart BMS นั้นก็คือความสามารถในการ track แรงดันของแบตเตอรี่ในแต่ละเซลล์ได้นะครับผมตัวแบตเตอรี่ใหญ่ๆแบบนี้ครับ1ก้อนเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้มาเป็นก้อนเดียวนะครับมันจะมีตัวเซลล์แบตเตอรี่เล็กๆนะครับประกอบอยู่ด้วยกันหลายร้อยก้อนด้วยกันถ้ามาพร้อมกับระบบ Smart BMS เนี่ยเราสามารถรู้ได้เลยนะครับว่าแบตเตอรี่ในแต่ละเซลล์เนี่ยเซลล์ไหนที่มันเกิดมีปัญหาขึ้นมาเราก็สามารถส่งแล้วก็เซอร์วิสทางทีมช่างนะครับก็จะสามารถรู้ได้เลยว่าเซลล์นี้เสียเราก็จะเปลี่ยนเฉพาะเซลล์นั้นได้เลยนะครับผมก็เป็นการช่วยวิเคราะห์แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยนะครับเซลล์ตัวไหนที่แรงดันตกหรือว่าแรงดันเกินเนี่ยตัว Smart BMS ตัวนี้เนี่ยครับก็จะทำการบาลานซ์แบตเตอรี่นะครับให้เท่ากันทุกเซลล์เพื่อป้องกันการเกิดไฟฟ้าลัดวงจรนั่นเองครับผม
เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่อง feeling การขับขี่นะครับผมอย่างที่บอกไปตัวนี้เนี่ยเป็นสกูตเตอร์ระดับไฮเปอร์สกูตเตอร์ด้วยกันและที่ผมบอกว่ามันแตกต่างเนี่ยจริงๆผมอยากให้มาลองครับคือถ้าไม่ลองเนี่ยไม่รู้จริงๆถ้าคุณว่าสกูตเตอร์ที่คุณขี่อยู่เนี่ยมันแรงมันมี performance ที่ดีแล้วเนี่ยผมอยากให้มาลองตัว InMotion RS ตัวนี้เนี่ยความเด็ดของมันเลยคือคันเร่งสามารถปรับตั้งค่าได้แบบตรงใจเราได้เลยครับผมคุณอยากได้คันเร่งที่มันนุ่มนวลสมูทแค่ไหนหรือคุณเป็นสายโหดคุณปรับ X Mode แล้วก็กระแทกคันเร่งล้อฟรีออกตัวสนุกแล้วก็มันมากๆครับสำหรับขาแรงนะครับผมแล้วก็ตัว RS นะครับผมถ้าขี่ด้วยความเร็วสูงเนี่ยกับตัวระบบดัมเปอร์ที่อยู่ภายในเนี่ยคุณภาพของงานประกอบแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยที่มันมีความคลาดเคลื่อนเนี่ยน้อยมากๆนะครับผมฐานล้อที่ยาวนะฮะตัวล้อตัวระบบทุกอย่างนะครับแล้วก็คุณภาพของตัวโชคเนี่ยบิลด์ควอลิตี้ของตัวรถทั้งคันนะครับมันส่งผลให้คุณได้ประสบการณ์การขับขี่ที่ดีเยี่ยมครับผมปกติแล้วเนี่ยจะขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับด้วยความเร็ว80-90ขึ้นไปเนี่ยมันจะเกิดอาการสะบัดนิดนึงครับผมอาการสะบัดคือแฮนด์เนี่ยมันก็จะเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวานิดนึงแต่คุณจะไม่มีทางเจออาการนี้กับ InMotion RS ครับคุณสามารถบิดมันได้หมดไมล์เลยนะครับโดยที่ตัวรถเนี่ยมีความเสถียรแล้วก็มั่นคงมากๆคุณจะรู้สึกปลอดภัยนะครับแม้ว่าคุณใช้ความเร็วสูงแค่ไหนก็ตามและสิ่งนี้ครับมันทำให้คุณขับขี่มันได้อย่างมั่นใจนะครับไม่ว่าคันเร่งเสถียรภาพนะครับแล้วก็ระบบเบรกที่คุณไว้ใจได้ระบบเบรกสั้นมากๆเลยครับผมแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะครับที่คุณสามารถปรับเปลี่ยนที่เป็น transformation system นะครับผมสามารถปรับเปลี่ยนความสูงของตัวช็อคอัพได้สามารถปรับตั้งความแข็งอ่อนของสปริงแล้วก็ความหนืดของสปริงได้สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดนะครับมันส่งผลทำให้เราได้ประสบการณ์การขับขี่ที่ดีที่สุดครับผมและผมกล้าบอกเลยนะฮะว่าตัว InMotion RS ตัวนี้เนี่ยเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยลองขี่มาเลยครับผมและใครนะครับที่กำลังมองหาสุดยอดของสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับผมบอกได้คำเดียวว่าคุณต้องมาลองนะครับเจ้า InMotion RS ตัวนี้นะฮะไม่มีทางทำให้คุณผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นความแรงสมรรถภาพฟีลลิ่งและประสบการณ์ขับขี่ที่ดีที่สุดนะฮะ InMotion RS ตัวนี้เนี่ยให้คุณได้อย่างแน่นอนและสำหรับใครนะครับที่กำลังลังเลว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อหรืออยากจะเข้ามาทดลองเพื่อเปรียบเทียบกับสกูตเตอร์หลายๆรุ่นที่เรามีเนี่ยคุณเข้ามาลองได้นะครับที่ eViews Thailand ทุกสาขานะครับผมและเรายังมีหลากหลายช่องทางการติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็น Line Official Facebook Instagram หรือว่า YouTube นะครับผมฝากติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆและก็สกูตเตอร์หรือว่าเป็นล้อเดียวไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆนะครับผมขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปล้างสกูตเตอร์ก่อนนะครับผมวันนี้ลุยมาเลอะมากๆครับผม